นี่เลยน้ำที่เราปรุงมาแล้วใช่ไหมสำเร็จมาแล้วถุงหนึ่งก็ต่อโลนึงใช่ไหมถุงก็ต่อได้คุณไม่ธรรมดานะครับวันหนึ่ง20 โลยอดขายดีมากเดี๋ยวมาดูช่วงเย็นๆนะครับลูกค้าแน่นเลยมันจะเป็นเส้นหมี่นะครับอยู่ประโคนชัยใช่ญาตินะครับอะไรนะอยู่ประโคนชัยใช่ไหมเป็นพี่น้องโอ้นั่นก็ขายดีมากเลยนั่นพี่น้องกันลูกค้ายืนต่อคิวเรียบร้อยเส้นหมี่ก็น่ากินครับ